สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Ole Jaran Channel นะครับเป็นช่องที่เอาไว้ฝึกภาษาอังกฤษนะครับสำหรับใครที่มาใหม่ชื่อ Ole นะครับสำหรับวันนี้เนี่ย Ole จะขอนำเสนอ phrasal verb หรือว่ากริยาวลีนะครับวันนี้จะเสนอคำว่า put up with นะครับ put up with นะครับแปลว่าอดทนนะครับหรือว่า tolerate นะครับยกตัวอย่างเช่นI'm too tired to put up with any nonsense. I'm too tired to put up with any nonsense. แปลว่าฉันเหนื่อยเหลือเกินนะที่ต้องอดทนกับอะไรที่มันไร้สาระนะครับ nonsense ก็คือเรื่องที่ไร้สาระนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ก็คงจะต้องแค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆพบกันใหม่ในคลิปต่อไปแล้วก็คำศัพท์ต่อไปเราจะเรียนรู้อะไรอีกก็อย่าลืมนะครับกดติดตามและกดไลค์กันได้นะครับถ้าเกิดว่าชอบในส่วนของการนำเสนอคำศัพท์แบบนี้นะครับวันนี้เราต้องขอตัวก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย